วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดกันนะฮะเพื่อไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มีอายุกว่า 4,000 ปีเลยนะเส้นทางมาก็ไม่ยากนะครับถ้ามาที่นี่ผมแนะนำให้ไปเที่ยวทั้ง2ที่เลยนะคือแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทและแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะฮะระยะทางประมาณ13กิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางประมาณ27นาทีเท่านั้นนะฮะก็ไปถึงละไปกันเลยสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านโนนวัดแล้วนะฮะมีการจัดแสดงในอาคารมีทั้งข้อมูลและแบบจำลองโบราณวัตถุต่างๆมากมายเลยนะฮะมาถึงแล้วอย่าลืมลงชื่อในสมุดการเยี่ยมชมด้วยนะฮะส่วนในหลุมขุดค้นเนี่ยผมถามทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลแล้วนะฮะว่ายังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะฮะสำหรับประชาชนทั่วไปแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งมีอายุกว่า 4,000 ปีเลยทีเดียวเริ่มจากยุคหินใหม่ยุคสำริดและยุคเหล็กต่อเนื่องจนถึงสมัยประวัติศาสตร์และปัจจุบันเลยนะฮะมีหลุมขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีภาชนะดินเผาที่มีลวดลายสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่บ้านโนนวัดเท่านั้นและเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่พบว่ามีศพผู้ใหญ่ถูกนำบรรจุในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ซึ่งมีอายุราว 4,000 ปีและมีโอกาสที่จะได้รับพิจารณาให้เป็นแหล่งมรดกโลกบ้านโนนวัดในอนาคตอีกด้วยนะฮะซึ่งการเข้ามาศึกษาวิจัยโดยนักวิจัยชาวต่างประเทศได้เข้ามาทำการวิจัยทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ในทุกสาขาวิชาการอันเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสังคมศาสตร์และประวัติศาสตร์รวมทั้งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั้งนักวิจัยและประชาชนในชุมชนท้องถิ่นด้วยซึ่งมีความสำคัญในระดับท้องถิ่นระดับประเทศและรวมถึงความสำคัญในระดับนานาชาติในช่วงผ่านมาศาสตราจารย์ชาวไฮแอมและดรไนเจลชานได้นำเสนอผลงานวิจัยทางโบราณคดีที่บ้านโนนวัดและได้ตีพิมพ์ผลงานเผยแพร่อย่างกว้างขวางอีกด้วยอาจจะกล่าวได้ว่านี่เป็นเครื่องวัดความสำคัญของบ้านโนนวัดในระดับนานาชาติเลยนะฮะคือการมีข้อมูลการวิจัยที่กล่าวถึงบ้านโนนวัดของประเทศไทยที่ตีพิมพ์ในวารสารและตำราเรียนในระดับนานาชาติที่ว่าด้วยวิชาประวัติศาสตร์ของโลกตัวอย่างเช่นหนังสือเรื่องอดีตของมนุษยชาติและนอกจากนี้ริชาร์ดสโตนผู้สื่อข่าวประจำทวีปเอเชียของ Science Magazine ได้เคยเยี่ยมชมการขุดค้นที่บ้านโนนวัดและได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับโครงการนี้และต่อมาโทมัสกิสวิทได้มาเยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีแห่งนี้เช่นกันและได้ตีพิมพ์ลงบทความพิเศษลงในวารสาร Archaeology ซึ่งเป็นวารสารของสถาบันโบราณคดีแห่งอเมริกาและมียอดขายกว่า 400,000 ฉบับเลยนะฮะจากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบจำนวนมากในแหล่งโบราณคดีแห่งนี้นะหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราทราบถึงการดำรงชีวิตและสังคมของบ้านโนนวัดคือความเป็นสังคมเกษตรกรรมมีการเพาะปลูกข้าวมีการเลี้ยงสัตว์มีการล่าสัตว์ซึ่งได้พบเมล็ดข้าวจำนวนมากในหลุมฝังศพและมีการพบกระดูกไก่และไข่ไก่กระดูกหมูกระดูกสุนัขกระดูกวัวกระดูกควายเปลือกหอยทะเลและกระดูกปลาชุมชนแห่งนี้มีประเพณีการฝังศพและมีการแบ่งสภาพชนชั้นเกิดขึ้นแล้วนะฮะดูจากการนำเอาภาชนะดินเผาเนี่ยไปใส่ในหลุมฝังศพมีการใส่ลูกปัดทองคำกำไลลงไปในหลุมฝังศพด้วยขณะนี้เราพบโครงกระดูกมนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่และเด็กรวมกันแล้วนะฮะกว่า550โครงซึ่งไม่เคยมีการค้นพบได้มากขนาดนี้มาก่อนในประเทศไทยเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับยุคหินใหม่เนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณ 3,000 ถึง 3,700 ปีมาแล้วนะฮะเป็นยุคที่มนุษย์สามารถสร้างสรรค์เครื่องมือเครื่องใช้จากวัสดุธรรมชาติเช่นหินแต่มีประสิทธิภาพที่สูงใช้ประโยชน์ต่างๆสำหรับทำมาหากินและเป็นยุคแรกของการเริ่มตั้งชุมชนอย่างถาวรข้อมูลทางโบราณคดียุคหินใหม่ที่บ้านโนนวัดเนี่ยฮะสามารถอธิบายรายละเอียดได้มากที่สุดโดยมีการขุดค้นพบหลักฐานสำคัญหลายชิ้นเช่นโครงกระดูกมนุษย์เมล็ดข้าวกระดูกหมูกระดูกสุนัขกระดูกวัวกระดูกสัตว์จำพวกกวางกระดองเต่าเปลือกหอยทะเลเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายเขียนสีและขูดขีดขวานหินขัดกำไลหินหลักฐานเหล่านี้นะทำให้ทราบถึงการดำรงชีวิตและสังคมว่าที่บ้านโนนวัดเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 3,700 ปีมาแล้วเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรมมีการปลูกข้าวมีการเลี้ยงสัตว์มีประเพณีฝังศพที่ชัดเจนส่วนใหญ่ฝังในท่านอนหงายเหยียดยาวในระยะต้นของยุคนี้มักวางศพในแนวทิศเหนือใต้เป็นส่วนใหญ่
แต่ระยะปลายมักวางศพในแนวทิศตะวันออกตะวันตกและในการฝังศพจะฝังพร้อมด้วยกับภาชนะดินเผากระดูกหมูเปลือกหอยกาบเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่พบว่าในยุคหินใหม่ได้พบศพผู้ใหญ่ที่ถูกนำมาบรรจุใส่ในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ซึ่งมีอายุราว 4,000 ปีเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นศพเด็กที่จะใส่ในไหฝังดินเท่านั้นเองอย่างไรก็ตามการฝังศพในยุคหินใหม่เนี่ยจะมีลักษณะนอนหงายเหยียดยาวพร้อมด้วยภาชนะดินเผากระดูกหมูเปลือกหอยกาบและฝังในไหขนาดใหญ่สำหรับการฝังศพในยุคสำริดและยุคเหล็กเนี่ยจะมีการฝังศพของผู้ใหญ่จะมีลักษณะเดียวคือฝังท่านอนหงายเหยียดยาวเท่านั้นมีเฉพาะศพทารกเท่านั้นที่ฝังในภาชนะดินเผาการฝังศพในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่มีอายุอยู่ในยุคหินใหม่เป็นการฝังศพครั้งที่2โดยการที่นำศพไปฝังแล้วครั้งหนึ่งขึ้นมาทำพิธีกรรมและฝังกลับไปใหม่ในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ซึ่งอาจจะแสดงถึงลักษณะของการเป็นบุคคลสำคัญหรือการแสดงถึงความเคารพจากบรรดาเครือญาตินะฮะยุคสำริดเนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณ 2,500 ถึง 3,300 ปีมาแล้วนะฮะเป็นยุคที่มนุษย์พัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพราะรู้จักใช้โลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกหรือที่รู้จักกันดีในนามสำริดนั่นเองนะซึ่งนักวิชาการต่างยอมรับว่าเป็นวิทยาการที่ซับซ้อนและอาศัยความรู้ความสามารถหลายด้านเช่นเทคโนโลยีการใช้ไฟการหลอมโลหะและกระบวนการหล่อโลหะนะฮะจนเกิดเป็นงานโลหกรรมที่มีรูปทรงซับซ้อนและมีลวดลายประดับมากขึ้นนะฮะมีการสร้างสรรค์ทางศิลปะมีวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบเครื่องปั้นดินเผาให้มีสีสันสวยงามอีกด้วยลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือภาชนะดินเผาทรงปากแต่ซึ่งภาชนะดินเผาแบบนี้ก็พบที่แหล่งโบราณคดีที่บ้านปราสาทด้วยนะฮะลักษณะเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของภาชนะดินเผายุคสำริดในแถบลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนคือมีสีแดงขัดมันคอของภาชนะแคบมากและปากผายออกมีลักษณะคล้ายกระโถนปากแต่และได้พบภาชนะดินเผาเขียนสีภาชนะรูปทรงกระโถนปากแต่พบเป็นครั้งแรกที่แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะฮะอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาต่อมาได้มีการพบภาชนะนี้มากขึ้นตามแหล่งโบราณคดีในเขตลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนทั่วไปการฝังศพของผู้ตายมักพบว่าเป็นท่านอนหงายเหยียดยาวมีสิ่งของใส่ลงไปในหลุมศพด้วยเช่นภาชนะดินเผากระดูกวัวกระดูกหมูนอกจากนี้ยังพบว่ามักมีเครื่องประดับและเครื่องใช้ฝังร่วมอยู่ด้วยเช่นกำไลสำริดกำไลจากเปลือกหอยกำไลหินเป็นต้นนะลายบ้านโนนวัดนี้ฮะเป็นลายที่มีเอกลักษณ์พบเฉพาะที่บ้านโนนวัดเท่านั้นฮะมีอายุอยู่ในยุคสำริดนะฮะมีลวดลายของเส้นโค้งที่ซับซ้อนวาดโดยมนุษย์นะฮะทาสีลงบนพื้นผิวภาชนะดินเผาลักษณะคล้ายใบหน้ามนุษย์นะฮะทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้นำไปจดทะเบียนเป็นลิขสิทธิ์แล้วนะฮะด้วยการจำลองจากลายที่ปรากฏบนเครื่องปั้นดินเผาที่ขุดพบตามโครงการวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ชาร์ลส์ไฮแอมถอดแบบลายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรชัยวิริยารมณ์นะฮะยุคเหล็กเป็นระยะสุดท้ายของการปรากฏหลักฐานการฝังศพที่บ้านโนนวัดนะฮะหลุมศพของยุคเหล็กเนี่ยฮะในระยะแรกเนี่ยมีอายุระหว่าง 2,100 ถึง 2,500 ปีนะนิยมใส่สิ่งของให้กับผู้ตายได้แก่ภาชนะดินเผาก้นกลมลายชื่อท่าจำนวนหลายใบภายในมักบรรจุกระดูกปลาช่อนบางใบมีกระดูกปลาดุกด้วยนะฮะนอกจากนี้ยังมีภาชนะดินเผาลักษณะผิวเรียบทรงชามภาชนะดินเผาเหล่านี้มักถูกทุบให้แตกแล้วนำมาวางเรียงในหลุมศพสิ่งของอย่างอื่นที่ใส่ลงไปในหลุมศพพร้อมกับผู้ตายได้แก่แวดินเผาเครื่องมือเครื่องใช้ทำจากเหล็กกระดูกข้อเท้าหมูบางใส่กระดูกข้อเท้าควายกระดูกสุนัขหรือกระดูกหมูทั้งตัวก็มีนะฮะตามร่างกายของศพเนี่ยมักประดับไปด้วยลูกปัดทำจากแก้วอะเกตคาร์เนเลียนกำไลข้อมือกำไลข้อเท้าทำจากสำริดก็มีนะฮะสำหรับศพในยุคเหล็กตอนปลายเนี่ยอายุประมาณ 1,500 ถึง 2,100 ปีมักพบในระดับชั้นดินตอนบนนะฮะสภาพของโครงกระดูกเนี่ยมีการถูกรบกวนจากการกระทำของคนในสมัยหลังๆเนี่ยลักษณะของภาชนะดินเผาที่พบร่วมกับโครงกระดูกเนี่ยมีสีดำขัดมันและทำเป็นเส้นลายในตัวเกิดจากการใช้ก้อนหินกรวดกดลากทำลวดลายบนผิวภาชนะนะฮะภาชนะดินเผาแบบเนี้ยเป็นที่รู้จักกันดีในนามภาชนะดินเผาแบบพี่หมายดำนั่นเองนะเป็นลักษณะเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของภาชนะดินเผายุคเหล็กในบริเวณลุ่มแม่น้ำมูลตอนบนนะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ